ครั้งนี้ทราบมาว่าหลายๆเขตนะครับมีจำนวนหน่วยเลือกตั้งที่มากกว่าเดิมหลายเปอร์เซ็นต์นะครับดังนั้นจะให้ความรู้แล้วก็แชร์นะครับการสังเกตการหน่วยเลือกตั้งนะครับเป็นการพิทักษ์คะแนนเสียงจริงที่ประชาชนเข้าไปลงคะแนนเสียง1 สิทธิ์1 เสียงร่วมกันนะครับเพื่อสะท้อนว่าเจตจำนงที่แท้จริงในคูหาการเลือกตั้งเป็นอย่างไรเนาะเพื่อให้เกิดการตรงไปตรงมามากที่สุดซึ่งเป็นหน้าที่ของเราแล้วก็ไม่ได้มีข้อห้ามหรือว่าจำกัดสิทธิ์ของเรานะครับดังนั้นเป็นสิทธิ์ที่เรากระทำได้ในฐานะของประชาชนสามารถเข้าไปร่วมสังเกตการเลือกตั้งได้ตั้งแต่เริ่มกระบวนการไปจนจบกระบวนการได้เลยนะเวลาที่ไปที่หน่วยเลือกตั้งแบตเตอรี่มือถือเอาให้เต็มนะครับเบอร์โทรติดต่อกรณีที่เราพบเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติหรืออาจจะมีข้อสงสัยเจ้าหน้าที่อาจจะให้คำตอบเราได้ไม่เคลียร์เนาะเราก็ควรจะมีเบอร์ติดต่อผู้ที่เกี่ยวข้องหรือให้ความกระจ่างกับเราได้นะครับบางคนไปดูหน่วยตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจนนับคะแนนเสร็จเตรียมอาหารเครื่องดื่มได้ตามสะดวกข้อห้ามก็คือเราจะไม่ใส่เสื้อของพรรคการเมืองที่มีตัวอักษรหรือสัญลักษณ์ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเลยนะครับตั้งแต่ตอนที่เราเป็นสังเกตการและใช้สิทธิ์เลยนะครับดังนั้นเราเป็นคนธรรมดาในวันนั้นเต็มวันก็คือแต่งตัวสวยหล่อได้ตามปกติแล้วก็เข้าไปร่วมสังเกตการแต่งตัวแบบไม่ต้องมีสังกัดอะไรทั้งนั้นนะครับเราจะเข้าไปสังเกตแบบเป็นมิตรกับเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกท่านนะครับว่าเราจะไม่ใช้ถ้อยคำหรือพฤติกรรมที่ดูรุนแรงหรือว่าไม่เป็นมิตรกันนะครับการเข้าไปของเรานะครับจะไม่เข้าไปกีดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เราเข้าไปแบบสังเกตแล้วก็ไม่ทำให้เขาติดขัดหรือว่ากีดขวางการทำงานของเขานะครับรวมถึงผู้มาใช้สิทธิ์ทุกคนด้วยนะครับในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบประจำหน่วยเจ้าหน้าที่ราชการก็จะมีหน้าที่หลักอยู่ในหน่วยนะครับทุกหน่วยจะต้องมีเจ้าหน้าที่กกต.อยู่อย่างน้อย1ท่านประจำหน่วยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารอาจจะมีน้องนิสิตนักศึกษานะครับที่เข้ามาอยู่ในหน่วยด้วยเนาะก็แล้วแต่สถาบันการศึกษาที่จะส่งตัวแทนมาก็อาจจะใส่ชุดนักเรียนเลยเนาะเราก็จะเห็นได้ชัดนะครับอาจจะมีผู้สังเกตการอื่นๆเนาะสำนักงานข่าวพรรคการเมืองหรืออะไรต่างๆก็เข้ามาสังเกตการได้องค์กรไหนก็มาได้ดังนั้นพบเจอใครในนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการสังเกตการหน่วยเลือกตั้งนะครับในหน่วยเลือกตั้งนะครับจะแบ่งเป็นพื้นที่นอกหน่วยกับในหน่วยพื้นที่ที่อยู่ในหน่วยเนี่ยก็จะมีการล้อมไว้โดยเทปหรือโดยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพื้นที่ที่จำกัดเอาไว้ส่วนพื้นที่ข้างนอกตั้งแต่บอร์ดเช็ครายชื่อบอร์ดแสดงเลขที่ผู้สมัครก็ถือว่าเป็นนอกหน่วยเป็นพื้นที่รอบๆในหน่วยเลือกตั้งนะครับจะประกอบไปด้วยพื้นที่สำหรับคนที่ลงทะเบียนไว้นะครับล่าสุดกกต.เนี่ยน่าจะปิดรับการส่งรายชื่อไปแล้วตั้งแต่23 มกราคมเนาะคนที่ส่งรายชื่อเข้าไปจะสามารถเข้าไปนั่งในหน่วยได้มีการจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่ลงทะเบียนก็จะมีเก้าอี้ให้มีโต๊ะให้หลายๆหน่วยเนี่ยมีการเตรียมอาหารและน้ำดื่มไว้ให้และก็ถือว่าเป็นสมาชิกหนึ่งในสมาชิกของหน่วยเลือกตั้งด้วยผู้ที่สมัครที่ว่าส่งรายชื่อไปนะครับจะต้องไม่เป็นผู้สมัครลงเลือกตั้งเองหรือผู้ช่วยหาเสียงที่ลงทะเบียนไว้กับกกต.เพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคะแนนเนาะอาจจะมีความไม่เป็นกลางเกิดขึ้นดังนั้นข้อได้เปรียบก็คือเราจะสามารถเห็นรายละเอียดทั้งหมดได้นะครับเรื่องของการตรวจสอบบุคคลว่าเป็นคนชื่อนี้ถือบัตรนี้มาเห็นหน้าชัดใกล้ชิดกับเจ้าหน้าที่อยู่แล้วนะครับก็จะเห็นการตรวจสอบสิทธิ์ได้อย่างชัดเจนนะครับเห็นจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์อยู่ตลอดเวลาเห็นความเคลื่อนไหวใกล้ชิดแล้วก็จะเห็นว่าผู้ใช้สิทธิ์มีความเป็นส่วนตัวขณะลงคะแนนหรือไม่ดังนั้นตอนที่ใช้สิทธิ์ในคูหาจะต้องไม่มีใครเดินอยู่ข้างหลังหรือแอบมองอยู่ข้างๆแล้วก็จะเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนกว่าก็เป็นข้อดีหนึ่งสำหรับการเข้าไปสังเกตในหน่วยเลือกตั้งครับนอกหน่วยเลือกตั้งเป็นพื้นที่สำหรับคนทุกคนใครก็ได้ไปได้ย้ำอีกครั้งก็คือเราสามารถถ่ายรูปได้ใช้มือถือได้โทรศัพท์ได้นะครับข้อเสียข้อหนึ่งก็คือเราอาจจะเห็นรายละเอียดได้ไม่ใกล้ชิดเหมือนที่เราเข้าไปอยู่ข้างในแต่เราอยู่ข้างนอกจากถามเจ้าหน้าที่ได้นะครับเราสามารถถ่ายรูปได้เราเคยเจอครับว่าการเข้าไปสังเกตเนี่ยเคยมีพฤติกรรมของการชี้เบอร์หน้าหน่วยจากเจ้าหน้าที่นะก็มีการเขียนคำร้องมีการประสานเจ้าหน้าที่เข้าไปทำความเข้าใจใหม่ว่าทำแบบนี้ไม่ได้เช่นประชาชนเขาเดินเข้ามาที่หน่วยแล้วก็มาดูรายชื่อมาดูเลขผู้สมัครก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่บอกว่านายกเลือกคนนี้สมาชิกเลือกคนนี้อันนี้ถือว่าทำไม่ได้นะครับถือว่าผิดกติกาเลือกตั้งแน่ๆนะครับดังนั้นการสังเกตการหน่วยเลือกตั้งของเราต้องสังเกตเรื่องพวกนี้ด้วยว่า
ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับซึ่งมันเกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องสมมุติก็มีการเขียนคำร้องมีประสานเจ้าหน้าที่รวมถึงบางครั้งมีเจ้าหน้าที่บางคนบอกว่าห้ามถ่ายรูปซึ่งห้ามถ่ายรูปไม่ได้นะครับถ้าเราอยู่นอกหน่วยเราถ่ายรูปได้เราตั้งกล้องไว้ข้างหน้าหน่วยแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ยืนยันว่าเป็นสิทธิ์ที่เราทำได้คราวก่อนก็เคยเจอแหละว่ามีเจ้าหน้าที่บอกว่าทำไม่ได้นะแล้วก็ประสานให้เขามีเจ้าหน้าที่ส่วนกลางเนาะมาทำความเข้าใจใหม่ว่าทำได้อันนี้ยืนยันว่าทำได้นะครับเราควรไปสังเกตการหน่วยไหนดีเนาะสำหรับประชาชนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้อยู่สังกัดกับใครหรือว่าไม่ได้อยู่ในองค์กรใดๆก็อยากจะแนะนำว่าสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่อยู่ในเมืองอยู่ในชุมชนใหญ่จะมีคนไปสังเกตอยู่ตลอดเวลาถ้าเราคิดว่าเราอยากพิทักษ์คะแนนเสียงอยากจะไปร่วมสังเกตการที่ได้เป็นส่วนหนึ่งมากขึ้นก็คืออยากจะให้ไปในหน่วยที่มองว่าอาจจะห่างไกลหรืออาจจะมีผู้สังเกตการน้อยหรือไม่มีเลยอย่างเงี้ยถือว่าน่าไปนะครับถ้าเราไปที่เดียวแล้วไปกันเยอะๆเนี่ยเราอาจจะหลุดรอดบางหน่วยไปนะครับก็ลองประเมินดูสำหรับบุคคลทั่วไปเนาะขอพูดถึงวันเลือกตั้งจริงๆบ้างนะครับเมื่อถึงวันเลือกตั้งแล้วหน่วยเลือกตั้งจะเปิดเมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาตรงเท่านั้นจะไม่เปิดก่อนเวลาเมื่อถึง 8 นาฬิกาจะมีการแสดงหีบบัตรเลือกตั้งว่าว่างเปล่าบางทีก็จะเป็นหีบลักษณะต่างๆเป็นเหล็กเป็นกล่องกระดาษเขาก็จะแสดงให้ประชาชนที่อยู่แถวนั้นดูเป็นสักขีพยานนะครับกล่องเปล่านะมีบัตรเลือกตั้งมากี่ใบเผื่อมาจำนวนกี่ใบนะครับบัตรจำนวนเลือกตั้งมีเกินผู้มีสิทธิ์ได้นะครับเขาก็จะแสดงให้เห็นตั้งแต่แรกแล้วก็จะอยู่ในเอกสารเมื่อเจ้าหน้าที่แสดงความโปร่งใสของหีบเลือกตั้งแล้วเนี่ยเขาจะให้ประชาชนที่อยู่แถวนั้นเซ็นเป็นสักขีพยานนะครับถ้าเราอยู่ตรงนั้นแล้วเราได้เห็นกับตาเราเซ็นได้ครับไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลอะไรเวลา 8 โมงถึง 17 นาฬิกาจะเป็นช่วงเวลาของการเลือกตั้งระหว่างการเลือกตั้งนั้นถ้าเราอาจจะออกไปใช้สิทธิ์แล้วก็กลับเข้ามาหรืออาจจะไปทานข้าวอาจจะไปตรงนั้นตรงนี้ให้เราสังเกตปริมาณบัตรที่อยู่ในหีบเลือกตั้งนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติหรือไม่เนาะเราอาจจะออกไปแค่1 ชั่วโมงทำไมหีบเลือกตั้งมันจะเต็มแล้วอย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันสังเกตดูทุกความผิดปกติเราสามารถถามได้ยกมือถามทักท้วงได้การแสดงบัตรเนี่ยเกิดขึ้นทุกครั้งของการมาใช้สิทธิ์ไหมนะครับต้องแสดงบัตรประจำตัวบัตรประชาชนหรือว่าใบขับขี่ก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าใส่แมสจะต้องถอดแมสก่อนเจ้าหน้าที่จะต้องตรวจสอบบัตรกับคนที่อยู่ตรงหน้าให้ตรงกันถ้าไม่ทำถือว่าละเลยการปฏิบัติหน้าที่นะครับทักท้วงได้ด้านหลังของคูหาเลือกตั้งเนี่ยควรจะปิดทึบหรือจะต้องมีอะไรกั้นไว้บังจากสายตาถ้าพบเห็นพฤติกรรมของการขนคนเกณฑ์คนรถเวียนต่างๆที่มาส่งคนถือว่าเป็นพฤติกรรมที่จะทุจริตการเลือกตั้งเนาะเขาไม่ให้แบบเกณฑ์กันมานะครับทุกคนจะต้องเดินทางกันมาเองรวมถึงพฤติกรรมอื่นที่อาจจะเป็นการจดชื่ออะไรก็แล้วแต่ที่ดูน่าสงสัยหรืออาจจะดูแบบไม่สบายใจที่แบบมันเป็นการเช็คชื่อหลังการเลือกตั้งหรือไม่อันนี้ก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทักท้วงกันได้การไปที่หน่วยเลือกตั้งย้ำอีกครั้งก็คือเราพูดคุยอย่างเป็นมิตรกับทุกคนที่อยู่ที่หน่วยได้จนถึงเวลา 17 นาฬิกาหีบเลือกตั้งจะต้องปิดตรงเวลาเท่านั้นแม้ผู้มาใช้สิทธิ์สมมุติว่ามาครบทุกคนแล้วก็ไม่สามารถที่จะปิดหีบเลือกตั้งก่อนถึงเวลาได้นะครับต้องปิด 17 นาฬิกาตรงเท่านั้นรวมถึงเมื่อปิดหีบเลือกตั้งแล้วเนี่ยแสงสว่างจุดที่เตรียมนับคะแนนจะต้องสว่างเพียงพอมองเห็นชัดเจนจุดที่แสดงบัตรแสงสว่างคนที่สังเกตการที่อยู่นอกหน่วยจะต้องมองเห็นชัดเจนร่วมกันพอเราเห็นไม่ชัดเราบอกเจ้าหน้าที่ได้เขาก็พร้อมขยับให้เราหลายๆหน่วยที่ไปเจอมาเนี่ยเขาก็ดำเนินการให้นะครับเพื่อให้เราเป็นสักขีพยานร่วมกับผู้นับแล้วก็จะไม่มีการย้ายสถานที่นับคะแนนไปที่ไหนทั้งนั้นจะต้องนับที่หน่วย1รอบให้เสร็จแล้วค่อยเอาคะแนนไปนับที่อื่นโดยกติกาแล้วจะต้องนับที่หน่วยเลือกตั้งให้เสร็จก่อนนะครับระหว่างการนับคะแนนนะครับจะต้องเป็นการนับช้าๆชัดๆไปพร้อมๆกันให้ผู้สังเกตการและผู้ขีดคะแนนเห็นตรงกันขีดขานอย่างไรขีดคะแนนอย่างนั้นเนาะให้ตรงเบอร์เป็นบัตรเสียหรือบัตรดีก็ว่ากันไปเราสามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้ว่านับเร็วเกินไปนับช้าเกินไปคุยกันได้ครับเกือบทั้งหมดเนี่ยเจ้าหน้าที่ปรึกษาได้เหมือนเดิมการยกมือขึ้นถามเนี่ยเมื่อสงสัยหรือว่าเห็นอะไรที่อยากจะคัดค้านเนี่ยก็สามารถยกมือได้คำถามสุดฮิตก็คือน้องมาจากพรรคการเมืองไหนก็บอกไปตรงๆว่ามาในฐานะประชาชนปกติแค่นี้นะครับการนับบัตรเลือกตั้งนะครับจะเกิดขึ้นก่อนที่จะนับคะแนนเจ้าหน้าที่จะต้องเอาบัตรเลือกตั้งที่เหลืออยู่ออกมานับก่อนว่ามีกี่ใบดังนั้นจำนวนของบัตรเลือกตั้งที่เหลืออยู่ที่ยังไม่ได้เอาไปใช้นะครับจะต้องเท่ากับจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลบกับจำนวนของผู้มาใช้สิทธิ์แต่เดี๋ยวตอนสุดท้ายที่คะแนนออกมาเดี๋ยวเราต้องหักลบอีกทีหนึ่งให้ตรงกันว่าใช้บัตรไปเท่าไหร่คะแนนเสียงก็ออกมาเท่านั้นซึ่งมันจะต้องรวมบัตรเสียแล้วก็ผู้ไม่ประสงค์จะเลือกผู้ใดด้วยนะครับตัวอย่างของลักษณะของบัตรดีและบัตรเสียสำหรับคนที่ยังไม่เคยไปสังเกตการณ์ที่หน่วยนะครับตัวอย่างเหล่านี้จะติด
ติดแสดงที่หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยตัวอย่างจะเหมือนกันหมดทุกที่ลักษณะเหมือนกันหมดเลยเป็นภาพนี้เลยนะครับใจความสำคัญของบัตรดีก็คือมันคือเจตนาของการทำให้เส้น2เส้นขีดกันไม่ว่าจะขีดเป็นเครื่องหมายบวกก็ยังเป็นบัตรดีขีดแล้วกากบาทอาจจะไม่เต็มอาจจะเล็กอาจจะไขว้แบบนี้ถือว่าเป็นบัตรดีทั้งหมดอาจจะมีรอยอยู่นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยยังให้เป็นบัตรดีได้แต่ถ้าเป็นบัตรเสียก็คือลักษณะที่ไม่ใช่กากบาทเป็นดอกจันเป็นหัวใจนะครับเป็นเครื่องหมายอื่นๆนะติ๊กถูกเนี่ยถือว่าเป็นบัตรเสียเป็นจุดเป็นเขียนอะไรอย่างเงี้ยใจความสำคัญก็คือการจงใจที่จะกากบาทไปให้เส้นมันตัดกันแล้วก็ถ้าเราเห็นว่าเจ้าหน้าที่ขานว่าบัตรเสียแล้วเรามองไม่ชัดเราก็ยังสามารถยกมือเพื่อขอดูได้หรือถ้าเขาขานว่าดีแล้วเราเห็นอยู่ว่ามันเข้าเกณฑ์บัตรเสียเราก็ทักได้ว่าเมื่อกี้บัตรเสียขอดูร่วมกันพอเห็นตรงกันก็จบดีกว่านับใหม่เนาะคราวนี้ในกรณีที่เราทักท้วงนะครับแล้วสมมุตินะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้หยุดเพื่อแสดงให้เราเห็นว่าบัตรเสียเมื่อสักครู่นี้เสียอย่างไรหรือว่าเราทักว่าเมื่อกี้บัตรเสียแต่เขาขานว่าดีแล้วเจ้าหน้าที่ไม่ได้หยุดให้เราดูหรือเห็นพฤติกรรมอื่นๆที่ไม่ปกติเราสามารถขอเขียนคำร้อง 5/7 ชื่อของคำร้องชุดนี้จะมีแบบฟอร์มอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งทุกหน่วยถามเอากับเจ้าหน้าที่กกต.ประจำหน่วยก็ได้นะครับแต่ว่าเราทวงแล้วแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่ฟังเลยนะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่มีสมมตินะว่ามีพฤติกรรมหรือว่ามีเรื่องของการคุกคามการด่าทอหรือว่าการแสดงออกกับเราแบบไม่เป็นมิตรก็เขียนได้ทั้งหมดใบนี้มีความสำคัญก็คือถ้าเราแย้งปากเปล่าแล้วเกิดผลการเลือกตั้งเนี่ยมีปัญหาทีหลังและเราไม่ได้เขียนใบนี้น้ำหนักของการโต้แย้งให้นับคะแนนใหม่หรือการเลือกตั้งใหม่อะไรต่างๆเนี่ยก็แทบจะไม่มีน้ำหนักเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดการเตือนและต้องยกระดับขอให้ยกระดับด้วยการเขียนคำร้องไปเลยนะครับก็จะชัดเจนทั้งผู้ร้องและผู้ถูกร้องเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นหัวใจสำคัญอันนึงที่เรามีส่วนร่วมในการสังเกตการณ์นะครับผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรหลายๆพรรคหรือว่าสำนักข่าวต่างๆก็จะมีศูนย์รวมของข้อมูลก็จะให้ข้อแนะนำไว้ว่าเมื่อเราดูการนับคะแนนจนเสร็จแล้วนะครับก่อนที่เราจะสรุปคะแนนกันเนาะคนที่อยู่แต่ละหน่วยเนี่ยเราจะต้องส่งรูปถ่ายให้กับเซ็นเตอร์ของการรวบรวมคะแนนรายย่อยของแต่ละองค์กรอย่างไรเนาะก็จะให้ข้อแนะนำไว้ว่าเวลาถ่ายรูปนะครับให้ถ่ายเต็มใบอันนี้เป็นใบที่ขีดคะแนนได้เท่าไหร่เมื่อนับคะแนนเสร็จแล้วก็จะมีบัตรเสียอยู่ข้างล่างนะครับบัตรที่ไม่เลือกผู้ใดก็จะแสดงจำนวนไว้เวลาถ่ายให้ถ่ายเต็มใบแบบนี้คนที่ได้รับไฟล์รูปถ่ายก็จะได้เห็นว่าเป็นหน่วยเลือกตั้งไหนหน่วยที่เท่าไหร่อยู่พิกัดตรงไหนเนาะไม่งั้นถ้าถ่ายมาแค่ส่วนเดียวก็จะไม่รู้ว่ามาจากหน่วยไหนดังนั้นถ่ายให้เต็มใบและที่สำคัญก็คือจำนวนนี้นะครับคะแนนของใครก็ตามแต่ที่ตรงนี้รวมถึงบัตรเสียรวมถึงบัตรที่ไม่เลือกผู้ใดจำนวนจะต้องเท่ากับบัตรที่ใช้ไปในวันนี้ถ้าไม่เท่ากันหลายหน่วยต้องนับใหม่ถ้าหักลบแล้วตรงกันก็คือจบนะครับอีกหนึ่งรูปหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือใบรวมผลคะแนนที่กกต.จะต้องติดแสดงที่หน้าหน่วยอย่างน้อย1คืนนะครับก็จะติดหลังจากที่เขาสรุปใบนี้เสร็จเขาก็จะมีใบสีเขียวๆเนาะติดไว้ว่าใช้ไปเท่าไหร่บัตรดีบัตรเสียใช้ไปเท่าไหร่และแต่ละหมายเลขได้คะแนนเท่าไหร่2รูปนี้สามารถจบงานผู้สังเกตการได้เลยเนาะอาจจะได้ใช้ประโยชน์ในตอนที่เมื่อไปรวมคะแนนที่ส่วนกลางแล้วคะแนนไม่ตรงกันนะครับก็เป็นการจบงานของผู้สังเกตการได้ถ้ามาในรูปแบบของทีมงานนะครับแต่ถ้ามาส่วนตัวก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกันครับไม่ได้ติดปัญหาอะไรเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ห้ามอะไรนะครับก็ขอให้ผู้สังเกตการหน่วยเลือกตั้งรอบนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ที่เราจะเกิดการเลือกตั้งนะครับไม่ว่าทิศทางการเมืองจะเป็นแบบไหนสิ่งที่เราจะไปปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้คือการเข้าไปยืนยันว่าการเลือกตั้งออกมาอย่างไรมีผลอย่างไรนะครับไม่ได้เกี่ยวกับการหาเสียงของใครคนใดคนหนึ่งนะครับขอบคุณครับ